าสูดอากาศเก็บภาพสวยๆสวนบ้านนากันในสวนก็ต้องมีกระท่อมสินะประดับประดาด้วยดอกไม้สีสันสวยๆแบบนี้เรามาซูมข้างในมีอะไรผักสลัดผักปลอดสารปลูกรอบกระท่อมแบบนี้เรียกกันว่าปลูกด้วยใจให้ด้วยรักเป็นของฝากราคาประหยัดจ้าแล้วนี่ล่ะตามติดมาด้วยพริกเห็นแล้วนึกถึงส้มตำขึ้นมาทีเดียวแต่จะบอกว่าพริกอย่างนี้ก็เป็นไม้ประดับสีสันสดสวยไม่แพ้ใครเลยราชินีแห่งผลไม้สายตาหวานฉ่ำก็คือมันเบอรี่นั่นเองเราปลูกรอบรั้วจ้าผักปรางผักปรางผักที่ชาวกรุงเทพคงไม่คุ้นเคยยอดอวบอวบจิ้มน้ำพริกอร่อยมากแล้วนี่ไม่ใช่ดอกไม้แต่นางมีหลายชื่อมากเช่นตำลึงหวานบุษบาริมทางชื่อเพราะไม่ล่าตามติดมาด้วยพัสเลนนั่นไงลืมไปแล้วหรือผักที่แมลงไม่ค่อยจะรบกวนแต่ประโยชน์ล้ำค่ากล้วยจ่าต้นกล้วยก็เป็นไม้ประดับได้และขอปิดท้ายด้วยไม้แขวนสีสันจะสวยแบบนี้ปลูกต้นไม้กันนะคะสนุกและสวยด้วยค่ะ